ป๊กเกอร์ที่ยิ่งใหญ่สุดในเอเชียผมในฐานะกัปตันทีมนะครับของเทสตักทีมสตาร์วันนี้มาล่าถ้วยครั้งนี้เป็น APT Championship ของท้ายปีก็จัดใหญ่จัดหนักมากๆยาวถึงครึ่งเดือนด้วยกันเราเล็กกลับไปเรียนรู้เพื่อจะมาครั้งนี้โดยเฉพาะเลยสำหรับผมมันก็เป็นกีฬาเพราะว่ามันมีความคิดมันมีการฝึกฝนหวานได้เห็นคนเล่นที่เก่งๆเยอะมากเป้าหมายมีไว้ให้เราไปถึงทุกครั้งที่มาแข่งรายการ APT นะทุกครั้งที่คนไทยแข่งจะมีคนมาเชียร์อัพตลอดเดี๋ยวพี่ลงไปเชียร์นี่โปรทั่วฟ้าเมืองไทยและทั่วโลกรวมกันอยู่ที่นี่ APT Championship 2025 ครับไทเปสวัสดีครับผมอาไทยครับวันนี้ครับลงรายการ Hyper Turbo Double Stack ครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงหวังว่าจะ ITM สาธุพี่ผมคนไทยไม่ชัวร์เลยอีกตั้งกี่คนอ่ะ30มากัดฟันสู้ๆมันนั่งในตาจ่ายบิ๊กไบค์อ้าวเนี่ยเปลี่ยนแล้วคนเรา เปลี่ยนไม่ทันได้นั่งสบาย Right, 40 and 7 here, right? Okay. people on team。我没有看到你 all in。哦，那就好了。好。落。ที่เพิ่นอัพแล้วครับเหรียญเล็กครับเห็นใส่เสื้อหนังจำไม่ได้เลยนะตอนแรกหล่อแล้วนะรอบนี้เปลี่ยนลุคแต่ร้อน ไม่เป็นไรเอาลุคไว้ก่อน
ได้อยู่พอเล่นได้อยู่กัปตันสวัสดีครับ ยาวเท่ว่ะ ตอนนี้นะฮะเหลืออีก 6 คนนะเราจะ ITM ละเพราะฉะนั้นนั่งทำสมาธิดีๆอีก 3 คนเองอ่ะ3 คนของไม่ใช่เราได้เวลา1 ใน 3อ่ะใครก็ได้เลยอ่ะที่ไม่ใช่เราเพราะตอนแรกผมดีมากเลยผมดันไปเล่นล่วงเลย ก็เลยกะว่าเดี๋ยวหยุดรอไอทีม เล่นเป็นแชมป์เราเล่นเป็นแชมป์ เอาไอทีมก่อน โอเคเขาเล่น เขียนหน้าตักลงว่าอาไทย ITM อะไรอย่างเงี้ยสักหน่อยหนึ่งนะพี่นะเพราะว่าเราแบบอาจจะได้แบบว่าเอาไปลงคอนเทนต์ IG อะว่าอาไทย ITM อะไรอย่างเงี้ย Final Table แอนไทยก็หวังอยู่แต่ว่าเอา ITM ก่อนเพราะตอนนี้เหลือ3บิ๊กไบแอนเต้เหลือ1อีกคนนึงผมว่าผม ITM ได้นะด้วยครึ่งบิ๊กไบแล้วไปปั้นเอาจนไฟนอล3 โต๊ะครับเหลือคนเดียวครับตอนเนี้ยคนเดียวตกเรา ITM เลยใครจะเป็นบัฟเฟอร์บอยดูชิปผมซะก่อน ผมมี1 small buy เอาเสร็จไม่ถึงบิ๊กไบนะจะบอก1บิ๊กไบไม่ได้นะ1 small buy เท่านั้นมาลุ้นกันว่า ITM ไหมครับ Right, River Cup, please. Yeah, on ice. ITM ดิ ITM ดิ One player from the back. 0.2 บิ๊กไบเดี๋ยวผมเอาเพย์จัมป์เลยผมเอาที่ 20 สบาย เดี๋ยวน้องจัดให้ บอกเรียกฟอร์มาคุมชิปหน่อยนะเดี๋ยวของผมมันคลาดเคลื่อน เดี๋ยวแบบคนแบบมาดึงไปอะไรอย่างเงี้ย เอาเถอะท่านเนี่ยเท่าที่เข้ากันมาเนี่ย ก็มีผมมาลีดอยู่คนเดียว เอาละครับผมและตอนนี้ครับผมก็ ITM เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ไม่ได้ ITM มานาน ITM แล้วนะครับผมตอนนี้ก็เหลือ 19 คนสุดท้ายแล้วนะฮะจาก 1,670 คน ที่ 167 คนตอนนี้เราเข้าถึงที่ 19 แล้ว ITM เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณไม่ถึง1 small buy หรอกประมาณแบบ 0.4 big buy ก็จะกัดฟันทำให้เต็มที่ฮะคนเราอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะไปดูนะครับ Super Tat. ครับ Your price 70.3. So you bring it. ขึ้นเงินละ เอามีตังค์คืนทุกวันแล้วนี่วิธีการไปรับเงินไม่ยาก เราเดินไป แล้วก็ไปถามพ่อพี่ครับ รับเงินตรงไหนเนี่ยผมพาไป ผมไอเทมบ่อยครั้ง นี่เพย์เอาเนี่ยเราต้องไปขอเขาขอตังค์เขาเขาบอกว่าคุณมาเอาเงินดับเบิลแตกใช่ไหมใช่ครับเย็ดไว้ก่อนเขาถามว่าคุณต้องการเครดิตหรือแคชอยู่แล้วอะจะไปคืนตังค์เขาโอเค thank you
บ๊ายบาย ครับผมจะเล่าถึงแฮนด์ที่ทำให้ Triple Up นะฮะ เป็นแฮนด์ที่ผมเนี่ยอยู่ UTG นะ ผม Open Pocket 9 แล้วก็ทางบวก1เนี่ย ข้างๆผมเนี่ยเขาออินนะครับผม พอวนกลับมาน่าจะบัตทอนมั้งออินด้วย อ้าว Pocket 9 เราเอาอยู่แล้วครับ ก็จัดไปสรุปเปิดมาผมมี Pocket 9 ฝั่งขวาผมบัตทอนมี Pocket 6 พันวันมี1 Queen เปิดมาคลีนเนี่ยฮะ Pocket 9 ก็เรียบร้อย Triple Up ครับแฮนด์สุดท้ายนะครับผมมีอยู่แค่ประมาณ0.3 Big Blind เนาะผมถือ 78 Suited เป็นดอกจิกผมก็ all in แล้วก็มีพี่เอียคนหนึ่งรับฮะเขาถืออะไรรู้ไหมเขาถือ 90 ดอกจิกผมถือ 78 ดอกจิกแหมเรียงกันเลยสวยงามมาก ตกมาก็มี 10เขาก็เทคพอร์ตไป แล้วก็ตกรอบอย่างเท่ๆ เพราะเรา ITFเมนอีเวนต์ครับเพิ่งสมัครต้องบอกว่าตอนนี้เดือดมากค่าสมัคร 300,000 บาทแต่คนสมัครตอนนี้ประมาณ500 คนและไม่มีทีท่าว่าจะอยู่สมัครเลยตอนนี้คนก็คือโถมเข้าไปเรื่อยๆต้องบอกว่าเป็นเมนอีเวนต์ที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับตอนนี้เขากำลังตีอยู่ประมาณ150 ล้านหมายความว่าที่1ก็ต้องมีแบบ20-30 ล้านอัพจะเป็นเศรษฐีหรือเปล่ารายการนี้วัดเลย Do this in my house for my friend 74,000ครับขึ้นมา 50% 2ครับผมเดี๋ยวกำลังนี่ครับกำลังเก็บสถิติคนเลี้ยงข้าวอยู่เขาเลี้ยงข้าวว่าชิปเยอะเลยเดี๋ยวเราไปดูอีกคนหนึ่งเลี้ยงข้าวเหมือนกันคือจะบอกว่าทุกคนที่เลี้ยงข้าวนี้หมดที่มาดูกันอันนี้แสนนะเอเวอเรสจะบอกว่าถ้าใครอยากเข้ารันดีฟให้เลี้ยงข้าวนะคนกินข้าวฟรีเป็นอย่างนี้ตกแล้วก็เดินเชียร์เพื่อน是要换吗？还是要换？哦，我不知道，因为他半天没等人来，然后电牛牛神在那放狗屁，然后我就直接拿出来了，电牛牛神对吧？对吧？这边他那边还有谁？给你了，9战。
เมนอีเวนต์เดย์ทูนี่แบบขึ้นลงมากเลยครับสวิงมากตอนแรกได้ไปแบบประมาณ 180,000 200,000แล้วกลับมาเหลือ 30,000 สุดท้ายนี่คือรอบแบบช่วงสุดท้ายนี่เหนื่อยมากแต่ก็โอเคผ่านมาได้ครับแบ็กมาประมาณ 130,000 ก็ถือว่ายังโอเคไปเดย์3ก็ประมาณสัก26วิกไบน่าจะยังพอได้อยู่เอเดนบันนี่คือ95 คนการันตีประมาณสัก 500,000 นิดหน่อยแต่ก็น่าจะเดือดอยู่ครับพรุ่งนี้ ตอนแรกสนุกพุ่ง 2-3 ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยไม่ดีเลย ขึ้นมาเป็น 300,000 จบมี 130,000 ก็โอเคยังมีชีวิตอยู่ พวกนี้มี 26-27 บิ๊กไลน์คนไทยเข้าหลายคนนะครับเพื่อนผมก็เข้าหลายคนพี่ตัวแคนเขาก็เข้าเชียร์เราก็พวกนี้น่าจะอินเตอร์มานี่ชั่วโมงที่ 2 ชั่วโมงที่ 3 ครับประมาณอีก 40 คนจาก 130นะ40-60ก็ได้ Dealer, let's bring the river and move to the next one. 6 of spades for a flush. River card. 5, and he's going to double up. River card. 9. River card. 4. It's a 4. Unfortunate, sir. Sorry. We're going to have an elimination in 98th place. River card. 10. 10 of hearts. Unfortunately, that isn't one more elimination. We are now down to the stone bubble of 96 players. All right, let's see what we got. Harry. I got aces from the all-in, called by Queen 5 off from the caller. Ace of spades, ace of diamonds, called by Queen of clubs, 5 of hearts. All-in Queen 5 called by aces. But the aces are at risk. Let's see the flop. I see a 6 in the window, Queen. 6 of diamonds, 8 of diamonds, Queen of spades. Our aces do have the diamond. If there's a diamond we need to watch for, it's the ace. All right, aces are still leading the queens. Let's see the turn card. 5 Queens and 5s now leading the aces. Dealer, how do the cards fall? River. A deuce of diamonds is going to eliminate the aces. Congratulations.
เมนอีเวนต์นี้คือเป็นเมนอีเวนต์ครั้งแรกในเอเชียที่เป็น 10,000 เหรียญประมาณ 300,000 กว่าบาทเขาการันตี5 ล้านเหรียญหรือประมาณ160 ล้านบาท500 คนอย่างน้อยเพื่อจะฮิตการันตีแล้วเขาได้อะไร671 คนสมัครฟรีซาวด้วยนะครับไม่รวมรีบายเป็นแลนด์มาร์คว่าเยอะที่1 37 ล้านมันเหมือนเมนอีเวนต์ที่ World Series เลยแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวในเอเชียมันก็น่าจะโตไปเรื่อยๆเผลอๆปีหน้าน่าจะเกิน 1,000 คนก็เข้า In the Money ลุ้นตกรอบหนึ่งก่อน In the Money มี King Queen ชนะ A8 แล้วหลังจากนั้นก็แบบ In the Money แบบสบายๆแล้วหลังจากนั้นก็ in pre-flop คู่ Queen เจอ A King แพ้ได้ตำแหน่ง 74 โอเคคนแข่งมีฝีมือหลากหลายมากเลยต้องบอกว่าแบบขนาดแบบระดับโลกบางคนก็มาแบบมาร์โค อดามโมก็มาอันนี้ครั้งแรกที่เขามาเล่น APT สตีฟ โอดรอยอะไรพวกนี้เขาก็มาคุณนัทก็เล่นแต่คุณนัทเล่นอยู่แล้ว APT ก็ผมว่าก็มีความหวังเยอะกว่านี้หวังว่ารันดีกว่านี้แต่โอเคอย่างน้อย In the Money มินแคชก็เกือบ 600,000 บาทแล้วก็โอเคตอนนี้ยังเหลือคนไทย 2-3 คนอยู่นะฝากเชียร์ด้วยครับDay 1 เข้ามาเล่นเมน2เลเวลท้ายมาช้ากว่าเพื่อนเขาครับสตาร์ติ้งแตกมัน 50,000 จบ Day 1 ประมาณ 80,000 กว่า Day 2 เข้ามาก็ค่อยๆเก็บชิปไปเรื่อยๆก็เล่นแบบไม่รีบเพราะว่าสตรัคเจอร์มันแคบมากบายมันไม่มีบีบมันก็เลยกลายเป็นว่าเราเล่นตามจังหวะไปเรื่อยๆไม่ต้องไปฝืนเล่นหรืออะไรเงี้ย Day 3 เข้ามา 200,000 แต่ว่าดีตรงที่ว่าตอนที่เข้ามาต้นเบรกแรกเลยมีแฮนด์ปะทะอันใหญ่ต้องใช้คำว่าบัฟผ่านก็เลยได้พอร์ตใหญ่มาแล้วหลังจากนั้นก็ประคองสแต็กได้อยู่พักนึงนะช่วงหลังๆเนี่ยหลังดินเนอร์เบรก75 ทีกลับมาเดทยาวก่อนดินเนอร์เบรกขึ้นฟีเจอร์เทเบิลไปรอบนึงก็ไม่มีแฮนด์เล่นเลยชิปมันก็จะประคองได้แต่ว่าเอเวอเรสต์สแต็กของทัวร์มันจะขยับขึ้นตลอดมันจะกลายเป็นว่าบีบเราให้สแต็กเราน้อยลงตลอดครับจริงๆแล้วอยากจะไปไกลกว่านี้นะทุกคนก็เดินมาแวะเวียนให้กำลังใจกันตลอดเวลาทำได้เต็มที่แล้วครับตอนนี้จบที่ 49 เสียดายเหมือนกันครับน่าจะไปได้ไกลกว่านี้จริงๆแล้วReally clean. How much? 12 bullets. 12 bullets. Oh. Dragon Ball. Yeah. Yay! Oh my God. Okay. You win. Already. My lucky number. You know. You know. Sorry. Was not in the table. Oh wait, you going with that one, right? We get all of that. Okay, show. Wait. Show. King. Wait. I keep my chocolate. No. King. No need. Don't. King. King.โอ๊ตสันติครับวันนี้ผมเล่นดีมาตลอดนะครับเป็น second chip leader ตอน final table ครับแล้วก็เล่นพาสเป็น1แฮนด์เพราะว่าเล่นเร็วไปหน่อยลืมให้เขานับว่าคู่ต่อสู้มีเท่าไหร่พลาดแฮนด์นั้นก็หายไปครึ่งสแต็กครับแล้วก็ซึมจนเหลือครึ่งบิ๊กบายแล้วก็เบรกพอดีผมมีครึ่งบิ๊กบายผมเลยต้องไปหาตัวช่วยก็คือตัวนี้ช็อกโกแลตของโปรดของผมครับจากครึ่งบิ๊กบายก็อัพมาเรื่อยๆดับเบิลอัพจาก 30,000 กว่าขึ้นมา1.4 ล้านครับแฮนด์สุดท้ายก็คือ all in กัน 3 way ครับจบที่2ครับก็จะพยายามขึ้นไปเรื่อยๆครับ
สวัสดีครับผมนกรู้นะครับก็วันนี้ลงแข่งรายการไฮเปอร์เทอร์โบนะครับเป็นรายการที่แบบลายมันแบบ10นาทีค่อนข้างจะเร็วมากๆนะครับตอนบับเบิ้ลชิปผมน่าจะที่1ของรายการนะครับประมาณ 700,000 กว่าแล้วก็พอ ITM แล้วเนี่ยฟลิปแพ้แบบเกือบทุกแฮนด์เลยสุดท้ายก็จบอันดับ8ครับทำอะไรไม่ได้ครับแฮนด์สุดท้ายมีคู่9เจอคิงควีนก็แพ้ครับฟลิปแพ้อีกแล้วก็โอเคครับเต็มที่แล้วครับผมขอบคุณครับมาถึงเรียบร้อยแล้วครับผม APT Championship ครับ 2025 ไทเปครับมาถึงเป็นวันแรกแต่ว่าผมมาวันหลังๆครับจากประสบการณ์2ครั้งที่ผ่านมา APT ไทเปครั้งแรกนะครับแล้วก็มาที่อินชอนตอนเจจูไม่ได้ไปครับจนมาถึงครั้งที่3ครั้งนี้นะครับ APT Championship ยอมรับครับตื่นเต้นทุกครั้งที่มา APT นะครับแต่ผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับผมจะต้อง ITM ให้ได้สักรายการต้องทำให้ได้เพราะว่าประสบการณ์2ครั้งที่เราผ่านมาเนี่ยเราได้กลับไปเรียนรู้ได้ไปศึกษาเพิ่มขึ้นนะครับว่าเราพลาดตรงไหนมานะครับเอามาพัฒนาเพื่อจะมาครั้งนี้โดยเฉพาะเลยขอ ITM สัก1รายการผมว่าผมอยากเล่นมินิเมนอันนี้ผมตั้งใจกับมินิเมนมากๆอยากจะทำให้ดีขอแค่ ITM ผมก็ดีใจแล้วฮะจะทำให้ดีที่สุดครับครับวันนี้ออกัสก็มาลงมินิเมนอีเวนต์นะครับเป็น Day 1 เนาะก็มาดูกันว่าจะเข้า Day 2 หรือเปล่าครับผมจะลงมินิเมนอีเวนต์ครับไฟดีนะครับเชียร์ผมกับทีมคนไทยคนอื่นด้วยนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าคนไทยจะลงเยอะเหมือนกันไฟนะครับมินิเมนอีเวนต์ไปดูกันครับว่าเป็นไงบ้าง
ดูสเตจครับเสียดายแต่ว่าไม่เป็นไรครับต่อเพราะว่าเราก็ดีฟอยู่ตอนนี้ครับถ้าเมื่อกี้ใจเย็นนิดนึงไม่เสี่ยงก็ดีครับมันไม่ควรเสี่ยงเนาะสถานการณ์นะครับก็จากเอเวอเรสต์ตอนนี้มันอยู่ประมาณ 5-6 หมื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตอนนี้เรามีชิปอยู่100,000ก็ถือว่าดีฟอยู่ครับยังดีฟอยู่นะครับแต่เกเทอร์ไม่ไปพลาดแทนสุดท้ายก่อนเบรกเนี่ยก็น่าจะมีประมาณ150,000ได้ประมาณ150,000แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพอพักเบรกเสร็จเดี๋ยวมาดูต่อต้องใจเย็นกว่านี้หน่อยนึงครับง่วงมากเกินสแต็กมาประมาณ 50,000ครับก็ต้องแบบก็จะเย็นอีกอะเมื่อกี้เกือบไปก็กลับมาได้ไปก็กลับมาได้ลุ้นครับลุ้นรอรับชิปครับ Okay, we have 2 live cards. Wait, that's hold on, is that right? Pro Silver เหลือคนเดียวครับคนเดียวได้ ATM แล้วเผื่อไพ่ดีก็ไม่กล้าเล่นแล้วต้องเซฟเลยออกเลยไม่เห็นแล้วคนบูก็อยากให้ดูคนบูเอาใจช่วยให้คนตกรอบตอนนี้2 โต๊ะเลยอ่ะเทิบผ่านเลยพระเอกครับผมไอ้ทีมนะครับแต่คนข้างผมเหลือ 15,000ไม่เล่นเลย ไม่เล่นจนตัวอื่นเขาตกรอบกันจนรอดในทีมได้โคตรเก่งใจดำด้วยดีใจกว่าได้แชมป์อีกเก่งเอาแล้วครับผมโอ้ไปครับลุยต่อพรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนวิธีเล่นใหม่ครับสู้385 G อ
อันนี้ก็เข้าเป็นมินิเมนไฟนอลครับรอบไฟนอลแล้วนะครับผมจะทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับผมก็จะเล่นแบบใจเย็นมีสติมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนี่ก็ฝากเชียร์ผมกับเพื่อนๆคนไทยทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาถึงรอบนี้ได้ครับผมมินิเมนไฟท์ดีเรียบร้อยครับตกครับตอนนี้ได้อันดับที่ 201 แต่ก็ยังดีที่ได้ ITM ครับคือผมอยู่ตำแหน่งคัตออฟครับมีชิปอยู่ประมาณ 200,000 นิดๆมีบิ๊กบายแล้วก็ไฮแจ็คเปิดมาทุกคนโฟหมดเลยครับไฮแจ็คมาเรสครับพอเรสผมก็คอด้วย A Jack Suit หัวใจครับผมพอคอสักแป๊บหนึ่งครับเข้าไปถึงที่ Big Buy Release มาครับคิดแป๊บหนึ่งครับคิดไม่ได้นานมากเห็น A Jack Suit ไม่ได้ผมก็เลย all in ในความรู้สึกผมนะ Pocket แหม่มขึ้นแน่นอนนะครับผมแต่เขาเปิดมาเป็น Pocket King ครับเปิดออกมาเป็น 498 ครับ 4 หัวใจ 9 หัวดำแล้วก็ 8 ดอกจิกเราก็ตามอยู่เยอะเลยครับผมเทิร์นมาเปิดมาเป็นแหม่มหัวใจเอาแล้วมีลุ้นแล้ว4 หัวใจแหม่มหัวใจขอหัวใจใบเดียวอะไรก็ได้ดูว่าจะมีใจหรือเปล่าปรากฏครับริเวอร์ออกมาครับแหม่มพอดำครับหน้าหงายกลับบ้านครับอันนี้ยอมรับว่าไม่ถี่ถ้วนครับขอให้เป็นประสบการณ์ที่ดีครับทำดีแล้วไหมผมบอกเลยว่าถ้าส่วนตัวนะครับผลงานส่วนตัวถือว่าทำดีกว่าทุกทัวร์ที่ผ่านมาแล้วก็คิดเยอะกว่าตั้งใจกว่านะครับอยากจะจดจำอันนี้ไว้ครับแล้วก็ฝากเชียร์คนไทยที่เหลือด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากเชียร์ผมด้วยในรายการต่อไปนะครับOh, diamond. Diamond. Oh. Couple. 6. Jack. Good game. โค้ชสันติครับเป็น Final Day ใช่ได้ที่ 21 ครับเหลือ 30 คนสุดท้ายผมน่าจะอยู่ชิปประมาณท็อป 5 นี่แหละครับพอเขาเบรกเทเบิลอื่นแล้วเข้ามาที่เทเบิลผมนั่งตรงซีท9แล้วก็เหลือเวลาอีก 3-4 วินาทีแล้วพอดีมันลวนผมก็เลยบอกว่า all in แล้วเขาก็ดูไพ่แป๊บหนึ่งเขาก็คอผมน่าจะมีประมาณ3 ล้าน6เขาน่าจะมีประมาณ3 ล้าน4ครับฟอบแบงหมดเลยเขาก็เทคพอร์ตไปชิปมันเยอะจริงๆครับแล้วก็ไปเล่นผิดแฮนด์เดียวครับเล่นทีมอีเวนต์ค่ะเป็นโนริเบนโฮเดมค่ะจบที่3ค่ะคือตอนเข้า Final Table อ่ะเข้าอันดับ9ด้วยชิปแค่2 Big Buy แต่จบที่3ก็ดีใจสุดๆแล้วค่ะรายการนี้ก็คนไทยเล่นเยอะมากเลยค่ะตอนเข้า Final Table ก็มีคนไทย3 ทีมเลยพอใจมากค่ะเพราะว่าเพิ่งบินมาถึงตอนประมาณบ่าย 2แล้วก็มาเล่นอีเวนต์นี้อีเวนต์แรกเลยแล้วก็แคชเอาท์เลยค่ะดีใจมากค่ะ
ชื่อกุ๊กไก่ค่ะพักสกุลค่ะไฮเปอร์เทอร์โบพิลโลโอมาฮาไฮค่ะเป็นการเล่นแบบ3บอร์ดเรามี4ใบใช้2ใบแต่ว่ามันจะมีลักษณะพิเศษก็คือพอริเวอร์ค่ะบอร์ดไหนที่มันมีตัวเลขเล็กสุดอะบอร์ดนั้นจะตายเลยถ้าเกิดเราได้บอร์ดนั้นแล้วอยู่ดีริเวอร์มันเป็นตัวเล็กๆมาค่ะเราก็จะเสียบอร์ดนั้นทันทีปกติก็เล่นบอมพอร์ตอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็เลยพอจะเข้าใจรายการนี้พอสมควรเราพยายามประคองสแต็กแล้วก็พยายามเล่นแบบเซฟถ้าเกิดไพ่เราไม่ติดลุ้นไม่ได้เนี่ยก็หมอบค่ะแต่ถ้าเกิดไพ่เรามี equity พอที่จะแบบ call all in ไปได้ประมาณนี้ค่ะก็ค่อนข้างดีใจแฮปปี้ค่ะเพราะว่าอยากได้ถ้วยอยู่แล้ว Whoa! I told you about aces. Johnny twins. Right, let's see the flop. You can queen against twins. Flop shows 7 of clubs, king of diamonds, 10 of clubs. 8 of clubs. Okay, check. Never have. Let's see the turn. Okay. No thanks. 8 of clubs fair. So just deuce of a heart. Okay, let's go liver. Okay, ask for 8. Liver, king of diamonds. All poker players hit the mini high rollers. 60K High Roller Ultra Stack นะคะแข่งทั้งหมด477 คน ตอนนี้ก็จบได้ที่ 5 ค่ะ เป็นรายการที่สแต็กเนี่ยมันจะเยอะกว่าปกติ แล้วก็มันใช้เวลาเล่น 2 วันค่ะ ซึ่งต่อให้เราเข้า Day 2ก็ยังไม่ ITM เพราะว่าเมื่อวันเข้า Day 2ประมาณ150กว่าคน แต่ว่า ITM ที่ประมาณ70กว่าคน แล้วก็ระหว่างทางก็ชิปอัพขึ้นมาเรื่อยๆมีลงบ้างมีขึ้นบ้างแต่ว่าถือว่า above average มาเรื่อยๆจนเข้า Final Table เลยตอนที่เข้า Final Table ก็เป็นชิปอันดับ2ของโตค่ะแล้วก็พอเล่นมาเรื่อยๆก็ไปโดน Hand Cooler มันก็เลยตกลงมาแล้วก็โดน Cooler อีกก็ตกลงมาอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามประคองให้ได้อย่างน้อยแบบให้ได้จัมป์เรื่อยๆใช่สวัสดีค่ะชื่อเจนวิภาวดีค่ะตอนนี้เป็นรับเหมาก่อสร้างค่ะเปิดบริษัทของตัวเองเพื่อนสอนโป๊กเกอร์ตอนอยู่ช่วงมหาลัยก็เล่นกันขำๆสนุกอะไรอย่างเงี้ยเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ว่าก็เล่นกันมาเรื่อยๆแบบขำๆมาเรื่อยๆแล้วสุดท้ายพอวงเพื่อนมันกว้างขึ้นแล้วก็มีคนแนะนำให้รู้จักกับทัวร์นาเมนต์ก็เลยแบบเริ่มศึกษาว่าทัวร์นาเมนต์คืออะไรเงี้ยช่วงนี้นะคะโป๊กเกอร์ในเมืองไทยเนี่ยมันเป็นเทรนด์เนอะแต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบว่าอย่าไปทำเป็นอาชีพ full time คือลองเล่นดูก่อนแล้วว่าเราชอบมันไหมแล้วก็อย่าเอาเงินส่วนตัวหรือว่าแบบเอาเงินเก็บอะไรเงี้ยมาใช้ที่บอกว่ามันจะทำให้กระทบกับชีวิตประจำวันเพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงค่ะแต่ว่าความเห็นส่วนตัวนะคะคือคิดว่าโป๊กเกอร์เนี่ยคือกีฬาเพราะว่ามันต้องใช้ทั้งสภาพร่างกายและจิตใจแล้วมันไม่ใช่แค่ดวงอ่ะเพราะว่าบางทีคือคุณไม่จำเป็นต้องมีไพ่ที่แบบติดตามบอร์ดก็ได้แต่ว่าคุณใช้สกิลเกมคุณรีดคู่ต่อสู้คุณมองว่าแบบเขาก็อาจจะไม่มีเหมือนคุณก็ได้หรือว่าต่างคนต่างไม่มีแต่คุณทำว่าคุณมีอะไรเงี้ยคือมันต้องใช้สกิลกับ mindset เยอะมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นคือมันไม่ใช่การพนันแน่ๆมันคือฝีมือเราเล่นเพื่อเราจะพัฒนาตัวเองไม่ได้เล่นเพื่อการพนันไม่ได้เล่นเพื่อว่าเราอยากได้เงินตอนช่วง1 ปีที่แล้วก่อนที่จะมาเริ่มเล่นทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราก็มั่วของเราไปเรื่อยนะไม่มีหลักการอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเข้ามารู้จักกับคำว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันมีแบบว่าต้องศึกษาสปอตที่เราแบบควรเอาไพ่นี้ไปเล่นหรือเปล่าแล้วเราก็รู้เลยว่าโอ้โหที่ผ่านมาคือเราแบบมั่วมากคือ connected suit อะไรอยู่แบบ early position เราก็อยากจะไปอยากจะใส่อยากจะตามอยากจะซื้ออยากจะคอคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วเราก็ไม่เข้าใจเกมว่าทำไมแบบเราเล่นไม่ดีตรงไหนอะไรเงี้ยแต่พอเรามาเริ่มศึกษาจริงๆอ่ะมันแบบมันล้ำกว่าที่คิดเยอะเลยอ่ะแล้วมันสนุกมากเลยวิธีศึกษาก็พยายามหาดูใน YouTube ค่ะมันมีแบบฟรีแพลตฟอร์มเยอะมากใน YouTube พยายามดูคลิปเยอะๆอะไรเงี้ยมันจะมีคลิปต่างชาติที่เขาแบบสอนเบื้องต้นแล้วก็ลึกๆก็มีอะไรเงี้ยแล้วก็
ก็เรียนกับอาจารย์เติ้ลที่เป็นแบบท็อป 10 Thailand การฝึกเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยช่วยในเรื่องของ mindset เยอะมากๆแล้วก็การควบคุมอารมณ์ตัวเองมันใช้สมาธิเยอะใช้พลังจิตเยอะมากแล้วบางทีเนี่ยเราแพ้ไปอย่างเงี้ยแต่ว่าเราต้องประคองเราต้องทำยังไงก็ได้ให้แบบเรามีสติคืออย่าไปหลุดกับมันอย่าไปใช้อารมณ์กับมันคือเราใช้เหตุผลกับมันเยอะๆแล้วมันเอามาปรับใช้กับในชีวิตจริงได้คือคอมมูนิตี้โป๊กเกอร์เนี่ยถือว่าเป็นคอมมูนิตี้ที่ดีเลยค่ะเพราะว่าได้รู้จักกับคนหลากหลายอาชีพมากแล้วก็เหมือนทุกคนแบบพร้อมใจจะช่วยเหลือกันอะแล้วเวลามันมีปัญหาอะไรเงี้ยพอมาปรึกษาเหมือนคนคุยภาษาเดียวกันอะมันปรึกษากันได้มันไม่ใช่แค่แบบเราแข่งขันกันแล้วเราต้องมาเป็นคู่แข่งกันแต่ว่าเหมือนทุกคนพร้อมจะแบบช่วยกันพากันพัฒนาผลงานที่ดีที่สุดในการแข่งขันโป๊กเกอร์นะคะก็คือถ้าเทียบกับว่าตำแหน่งละกันเดือนที่แล้วชนะ TMT ได้ที่1ค่ะรายการ Mega Stack Last Chance ที่ประเทศไต้หวันแต่ว่าถ้าเป็นBig Win ก็คือครั้งนี้ก็คือ 60K High Roller Ultra Stack นี่เห็นพี่พีทอีทแลกนะครับลงไปแล้วเดี๋ยวก็จะลงไปนั่งตามนะครับ Tuesday Towering Stack ก็จะเป็น Stack Start ที่100,000ครับ โรลเลอร์โคสเตอร์ขึ้นเป็น1,200,000ลงมาแบบ500,000ขึ้นเป็น1,400,000 เรามีลุ้นนะพี่เต้ใช่แล้วที่จริงเราลุ้นเพราะว่าเราเข้าข้าง Big Stack ทั้งคู่เลยไทเปเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ผมว่าดีที่สุดในการเล่นโป๊กเกอร์แล้วมันก็เป็นสถานที่ที่พิสูจน์ถึงความเป็นนักโป๊กเกอร์ที่แท้จริงต้องบอกว่าผู้เล่นทั่วโลกดีกว่าที่มีใจที่รักโป๊กเกอร์แล้วก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองต่างก็มาที่เอเชียนโป๊กเกอร์ทัวร์ที่เป็นไทเปสต็อปที่นี่เหมือนเมืองไทยมากอาหารอร่อยราคาดีการเดินทางสะดวกไม่ได้ทุกอย่างแพงอะไรอย่างเงี้ยทัวร์นาเมนต์ APT ที่ผมเคยเล่นมาก็จะมีเกมได้หลากหลายมากๆแล้วต้องบอกว่าการจัดวางซีรีส์ของเขาในแต่ละไซส์อีเวนต์หรือว่าทัวร์นาเมนต์เล็กๆเนี่ยสามารถทำได้ดีมันจะมีเรื่องของความสนุกหลังเล่นโป๊กเกอร์ด้วยคนไทยจะไปยืนเชียร์ไม่ว่าจะสเต็กแพงหรือสเต็กต่ำนะครับถ้าเมื่อไหร่รู้ว่ามีคนไทยเข้าลึกคนนั้นจะถูกสนใจโดยนักโป๊กเกอร์ไทยแลนด์ปักไว้ในคัลเลนเดอร์ทุกคนเลย22 เมษายนถ้าใครว่างมาเจอกันครับเจอกัน APT และผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสุดในชีวิตของทุกคนเช่นเดียวกันแล้วเจอกันครับ